วัสดีครับพี่น้องที่รักในองค์พระเยซูคริสต์ทุกท่านขอบคุณพระเจ้านะครับที่ในเช้าวันนี้ผมได้มีโอกาสมานมัสการพระเจ้าร่วมกับพี่น้องและจะมีโอกาสกล่าวพระวจนะของพระเจ้าเนื่องในวันระลึกวิทยาลัยพระคริสตธรรมมัคคิวารีต้องขอบคุณคณะธรรมกิจและท่านเสียพิบาลนะครับที่อนุญาตให้พวกเราได้มาเยี่ยมในวันนี้นะครับแล้วก็จึงอยากจะใช้โอกาสนี้นะครับที่จะขอบคุณพี่น้องคริสตจักรที่1เชียงใหม่ทุกท่านครับที่ได้สนับสนุนวิทยาลัยพระคริสตธรรมมัคคิวารีมหาวิทยาลัยพายัพด้วยดีตลอดมาจนปีนี้เราเข้าสู่ปีที่130แล้วนะครับและคริสตจักรที่1เชียงใหม่เป็นคริสตจักรที่ใกล้ชิดวิทยาลัยพระคริสตธรรมมัคคิวารีมากที่สุดและต้องขอบคุณพี่น้องที่ได้ทุ่มเทนะครับแล้วก็สัญญาในการที่จะถวายเพื่อวิทยาลัยพระคริสตธรรมมัคคิวารีทำให้พันธกิจสามารถก้าวหน้าไปได้ทำให้นักศึกษาที่มาร่วมนมัสการกับเราในวันนี้นะครับสามารถที่จะมีทุนการศึกษาในการที่จะเตรียมชีวิตรับใช้พระเจ้าต่อไปในอนาคตจึงขอบคุณพี่น้องทุกท่านและหวังว่าท่านจะสนับสนุนพันธกิจของพระคริสตธรรมต่อไปนะครับเพื่อที่เราเองจะมุ่งไปสู่วิสัยทัศน์ของเรานั่นก็คือสร้างผู้รับใช้เพื่อเปลี่ยนแปลงสังคมบนรากฐานพระกิตติคุณซึ่งในในกระบวนการนี้นะครับวิทยาลัยพระคริสตธรรมมัคคิวารีได้ปลูกฝังค่านิยมหลัก7ประการให้กับผู้รับใช้พระเจ้านั่นก็คือเชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์สัมพันธ์สนิทกับพระบิดาพึ่งพาพระวิญญาณบริสุทธิ์ไม่หยุดศึกษาพระวจนะแห่งชีวิตอุทิศชีวิตรับใช้ปวงประชาร่วมพัฒนาคริสตจักรสู่ความไพบูรณ์และประกาศพระกิตติคุณที่ครบถ้วนสมบูรณ์แก่ประชาชาติในปีการศึกษานี้นะครับวิทยาลัยพระคริสตธรรมมัคคิวารีเน้นค่านิยมหลักประการแรกนั่นคือเชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์เชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์เราเชื่อว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นพระเจ้าที่เสด็จมาในโลกนี้พระองค์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดแต่เพียงผู้เดียวดังที่พระองค์ตรัสว่าเราเป็นทางนั้นเป็นความจริงและเป็นชีวิตไม่มีใครมาถึงพระบิดาได้นอกจากมาทางเราและเรายอมรับพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดของเราและมากกว่านั้นเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นเจ้าของชีวิตของเราเราจึงถวายหมดทั้งชีวิตแด่พระองค์ดำเนินชีวิตอยู่เพื่อรับใช้พระองค์เพื่อสรรเสริญแด่พระองค์เหมือนกับบทเพลงองค์พระเยซูผู้เดียวที่แต่งโดยอาจารย์สันติภาพวิริโยไทยและนักศึกษาได้ร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าเมื่อสักครู่นี้นะครับจากความเข้าใจนี้ผู้ที่เชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์ควรจะทำตามแบบอย่างของชีวิตและก็การทำภารกิจของพระองค์คำเทศนาระลึกวิทยาลัยพระคริสตธรรมมัคคิวารีในปีนี้จึงใช้หัวข้อว่ายอมโดยเราจะพิจารณาแบบอย่างของพระเยซูคริสต์จากฟิลิปปีบทที่2ข้อที่1ถึงข้อที่11มีโครงร่างคำเทศนาอยู่พร้อมกับระเบียบนมัสการนะครับพี่น้องสามารถที่จะติดตามแล้วก็บันทึกสิ่งที่ได้เรียนรู้ได้ก่อนอื่นนะครับให้เรามาพิจารณาสถานการณ์ของคริสตจักรฟิลิปปีด้วยกันพระคัมภีร์ตอนนี้เป็นส่วนหนึ่งของจดหมายที่อาจารย์เปาโลเขียนไปหนุนใจพี่น้องคริสเตียนที่อยู่ในเมืองฟิลิปปีพี่น้องที่นั่นอาจารย์เปาโลรู้สึกรักและก็ภาคภูมิใจในพวกเขามากๆเพราะอะไรครับพวกเขาเป็นคริสเตียนที่รักพระเจ้าเอาจริงเอาจังในการรับใช้และโดยเฉพาะอย่างยิ่งพันธกิจการประกาศพระกิตติคุณแล้วก็เดือนนี้เป็นเดือนที่เราระลึกพันธกิจการประกาศพระกิตติคุณด้วยนะครับอย่างไรก็ตามครับพี่น้องในคริสตจักรฟิลิปปีมีปัญหาหลายอย่างโดยเฉพาะอย่างยิ่งการแตกแยกความขัดเคืองใจและก็การทะเลาะเบาะแว้งซึ่งน่าจะเกิดจากการที่สมาชิกในคริสตจักรมีภูมิหลังที่แตกต่างกันส่งผลให้แต่ละคนมีวิถีชีวิตมีมุมมองมีวิธีคิดและก็วิธีการรับใช้พระเจ้าที่แตกต่างกันออกไปและหากเราจะย้อนกลับมามองดูชีวิตของเราในปัจจุบันนะครับไม่ว่าจะเป็นครอบครัวคริสตจักรหรือว่าที่ทำงานของเราอาจจะเป็นหน่วยงานสถาบันบริษัทองค์กรหรือที่เรามีส่วนร่วมบ่อยครั้งเราพบว่าสถานการณ์ก็คล้ายๆกับคริสตจักรในเมืองฟิลิปปีใช่ไหมครับด้วยเหตุนี้นะครับอาจารย์เปาโลจึงเขียนจดหมายไปหนุนใจแล้วก็เตือนสติพี่น้องในคริสตจักรฟิลิปปีให้กลับมาเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันอีกครั้งหนึ่ง
จากฟิลิปปีบทที่2ข้อที่1ถึงข้อที่4นะครับในตอนต้นที่เราได้อ่านไปด้วยกันนี้อาจารย์เปาโลบอกพวกเขาว่าสิ่งที่จะทำให้อาจารย์เปาโลมีความชื่นชมยินดีคือการที่พี่น้องที่นั่นมีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันอย่างแท้จริงแม้ว่าพวกเขาอาจจะแตกต่างกันแต่ขอให้ความคิดความรักความรู้สึกและเป้าหมายของพวกเขาเนี่ยผสานกันมุ่งไปในทิศทางเดียวกันคือมุ่งไปในการทำให้พระประสงค์ของพระเจ้าสำเร็จอย่างแท้จริงแต่ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันจะไม่มีวันที่จะเกิดขึ้นอาจารย์เปาโลบอกว่าถ้าพวกเขาทำสิ่งต่างๆด้วยการชิงดีถือดีคิดว่าตัวเองดีกว่าคนอื่นและคิดถึงแต่ประโยชน์ของตนเองดังนั้นพวกเขาจะต้องเรียนรู้ที่จะยอมละทิ้งการชิงดีชิงเด่นความทะนงตัวและการเห็นแก่ประโยชน์ของตนเองโดยทำตามแบบอย่างขององค์พระเยซูคริสต์ดังนั้นในเช้าวันนี้นะครับอยากจะขอให้เราเองแต่ละคนมาฟังคำเตือนสติของอาจารย์เปาโลด้วยกันโดยให้พระวจนะของพระเจ้าเป็นเหมือนกับกระจกที่จะสะท้อนชีวิตของเราว่าในเวลานี้สิ่งต่างๆที่เราทำไม่ว่าจะเป็นในครอบครัวของเราในที่ทำงานในคริสตจักรเรากำลังทำด้วยความชิงดีการถือดีคิดว่าตัวเองดีกว่าคนอื่นและคิดถึงประโยชน์ของตัวเราเองฝ่ายเดียวหรือไม่และของพระเจ้าเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราให้เป็นเหมือนกับพระเยซูคริสต์มากยิ่งขึ้นจากฟิลิปปีบทที่2ข้อที่1ถึงข้อที่11เราพบว่าพระเยซูทรงยอมกระทำสิ่งที่สำคัญ2ประการซึ่งการกระทำของพระองค์นำไปสู่ผลดี2ประการดังต่อไปนี้ครับสิ่งแรกที่พระเยซูยอมทำนั่นก็คือพระเยซูยอมถ่อมใจยอมถ่อมใจเมื่อเราดูในข้อที่5และข้อที่7อาจารย์เปาโลกล่าวว่าจงมีจิตใจเช่นนี้ในพวกท่านเหมือนอย่างที่มีในพระเยซูคริสต์ผู้ทรงสภาพเป็นพระเจ้าไม่ทรงถือว่าความทัดเทียมกับพระเจ้าเป็นสิ่งที่จะต้องยึดไว้แต่กลับทรงสละพระองค์เองและทรงรับสภาพทาสทรงถือกำเนิดเป็นมนุษย์และทรงปรากฏอยู่ในสภาพมนุษย์เราเห็นความถ่อมใจของพระเยซูจากการที่พระองค์สละพระองค์เองเพื่อมาบังเกิดเป็นมนุษย์ซึ่งการสละพระองค์เองในที่นี้นะครับไม่ได้หมายความว่าพระเยซูสละความเป็นพระเจ้าของพระองค์ทิ้งไปแต่หมายถึงการที่พระองค์สละสิทธิ์ในการเป็นพระเจ้าที่ไม่จำกัดและยอมมาบังเกิดเป็นมนุษย์ที่จำกัดหรืออาจจะกล่าวอีกอย่างหนึ่งว่าพระเยซูไม่ยึดติดกับฐานะของการเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่สูงสุดแต่พระองค์ยอมถ่อมใจลงมาบังเกิดเป็นมนุษย์เพราะฉะนั้นในขณะที่พระเยซูเสด็จมาในโลกนี้เป็นมนุษย์นะครับพระองค์ยังคงมีความเป็นพระเจ้าอยู่เหมือนเดิมแต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือพระองค์กลายเป็นพระเจ้าที่จำกัดเพราะรับเอาความจำกัดของมนุษย์เข้าไปในความเป็นพระเจ้าของพระองค์ภาพตรงนี้ก็คือว่าพระเยซูยอมถ่อมใจสละสิทธิ์ในการเป็นพระเจ้าที่สถิตอยู่ทั่วทุกแห่งหนในเวลาเดียวกันเพื่อเป็นมนุษย์ที่มีร่างกายที่ถูกจำกัดด้วยเวลาแล้วก็สถานที่เพราะพระเจ้าที่เราเชื่อครับมี3พระภาคคือพระเจ้าพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ทั้ง3พระภาคดำรงอยู่ตั้งแต่นิรันดร์กาลถึงนิรันดร์กาลแต่ในจุดหนึ่งของประวัติศาสตร์เมื่อประมาณ 2,000 ปีที่แล้วพระบุตรที่เคยดำรงอยู่นิรันดร์กาลเสด็จมาบังเกิดในโลกนี้เป็นมนุษย์อยู่ในร่างกายของมนุษย์จึงกลายเป็นผู้ที่ถูกจำกัดด้วยเวลาและก็สถานที่ลองนึกภาพนะครับจากพระเจ้าที่สถิตอยู่ทั่วทุกแห่งหนในเวลาเดียวกันดำรงอยู่ชั่วนิรันดร์กาลในเวลา9เดือนถูกจำกัดอยู่ในครรภ์ของมารีแล้วเมื่อพระองค์กำเนิดมาเป็นทารกก็ต้องอยู่ภายใต้การดูแลของคุณแม่ค่อยๆเติบโตขึ้นเหมือนกับมนุษย์คนอื่นๆและเมื่อพระองค์เติบโตเป็นผู้ใหญ่เมื่อจะทำภารกิจก็ต้องเดินเท้าไปขี่สัตว์หรือขึ้นเรือ
ไม่ได้สถิตอยู่ทั่วทุกแห่งหนเหมือนที่พระองค์เคยมีอยู่นี่คือความถ่อมใจของพระเยซูคริสต์มากกว่านั้นพระองค์สละสิทธิ์ถ่อมใจสละสิทธิ์ของการเป็นพระเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพสูงสุดเพื่อเป็นมนุษย์แท้ที่มีความจำกัดในฝ่ายร่างกายก่อนหน้านั้นในฐานะของพระบุตรพระองค์ดำรงอยู่ได้ด้วยตัวของพระองค์เองแต่เมื่อเสด็จมาบังเกิดเป็นพระเยซูพระองค์อยู่ในความจำกัดของร่างกายมนุษย์นั่นก็คือพระองค์ต้องหิวกระหายน้ำเหนื่อยรู้สึกเจ็บปวดในฝ่ายร่างกายและจิตใจเช่นเดียวกับมนุษย์คนอื่นๆและท้ายที่สุดเราจะเห็นว่าพระองค์สิ้นพระชนคือตายเพื่อรับโทษบาปของเราดังนั้นเราจะเห็นว่าพระองค์ถ่อมใจไม่ยึดติดกับความเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่สูงสุดแล้วมาเป็นมนุษย์ที่แสนจะจำกัดแต่ในความจำกัดนี้เรายังต้องเข้าใจนะครับว่าพระองค์ยังทรงเป็นพระเจ้าที่ปราศจากบาปเป็นมนุษย์ที่บริสุทธิ์ตามพระฉายาของพระเจ้าอย่างแท้จริงพี่น้องที่รักครับพระเยซูคริสต์ไม่จำเป็นจะต้องยอมสละสิทธิ์เหล่านี้ของพระองค์ไม่จำเป็นจะต้องยอมถ่อมใจมาบังเกิดเป็นมนุษย์แต่ที่พระองค์ยอมทำนั่นก็เพื่อเราแต่ละคนในที่นี้พระองค์รักเราทั้งหลายและปรารถนาจะสำแดงพระเจ้าพระบิดากับเราทั้งหลายด้วยเหตุนี้เราจึงเห็นพระเจ้าที่แท้จริงได้สัมผัสถึงพระคุณความรักของพระองค์ผ่านทางพระเยซูคริสต์และทำให้เรารู้ว่าเรามีพระเจ้าที่เห็นใจในความอ่อนแอของเราและทำให้เราสามารถเข้ามารับพระคุณของพระเจ้ารับพระเมตตาของพระเจ้าได้ด้วยเหตุนี้เราทั้งหลายที่เป็นผู้ที่ติดตามพระเยซูคริสต์เป็นผู้ที่เชื่อวางใจในพระองค์ควรจะยอมถ่อมใจของเราหรือว่าสละประโยชน์ของเราเพื่อประโยชน์ของสมาชิกคนอื่นๆไม่ว่าจะเป็นในครอบครัวในคริสตจักรในที่ทำงานหรือว่าในชุมชนแต่ปัญหาก็คือความถ่อมใจเป็นสิ่งที่ตรงกันข้ามกับธรรมชาติบาปของมนุษย์เพราะบาปทำให้มนุษย์เอาตัวเองเป็นที่ตั้งและคิดถึงประโยชน์ของตัวเองอยู่เสมอดังนั้นคนไทยเรานะครับเราคุ้นเคยกับคำว่าความถ่อมตัวแต่เรื่องของความถ่อมใจยังเป็นสิ่งที่เราทำได้ยากเพราะสิ่งที่สำคัญสำหรับเรานั้นก็คืออัตตาหรือว่าอีโก้ของเราศักดิ์ศรีของเราไทยนิรักสงบแต่ถึงรบไม่คลาดศักดิ์ศรีเป็นเรื่องสำคัญสำหรับคนไทยสิทธิเป็นเรื่องสำคัญสำหรับคนไทยและคนทั่วโลกในทุกวันนี้และหน้านะครับเป็นสิ่งที่สำคัญไม่ได้หมายถึงผิวหนังของหน้านะครับแต่หมายถึงว่าเราไม่ชอบที่เราจะเสียหน้าเราจึงทำทุกสิ่งทุกอย่างครับจะปกป้องสิ่งเหล่านี้ไว้ไม่ว่าจะเป็นอีโก้ของเราศักดิ์ศรีของเราสิทธิของเราและรักษาหน้าของเราด้วยเหตุนี้จึงเป็นสิ่งที่น่าเสียดายครับปัญหาหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นในครอบครัวคริสตจักรที่ทำงานและสังคมจริงๆแล้วสามารถแก้ไขได้ง่ายๆแต่ที่มันแก้ไม่ได้นั่นก็เพราะว่าเราเองพยายามที่จะปกป้องศักดิ์ศรีหน้าของเราแล้วจึงไม่ยอมที่จะถ่อมใจแต่พี่น้องครับพระเยซูยอมถ่อมใจทิ้งอีโก้ของพระองค์ศักดิ์ศรีของพระองค์สิทธิของพระองค์ที่จะอยู่ในแผ่นดินสวรรค์และหน้าของพระองค์เพื่ออะไรครับเพื่อที่จะเสด็จมารับโทษบาปแทนเราดังนั้นขอให้เรายอมถ่อมใจทิ้งสิ่งเหล่านี้เพื่อพระองค์ลองเริ่มต้นจากเรื่องเล็กๆน้อยๆในครอบครัวของเราในคริสตจักรของเราในที่ทำงานของเรามีอะไรบ้างที่เราสามารถทำได้ที่จะแสดงให้เห็นว่าเรายอมถ่อมใจตามแบบอย่างของพระเยซูคริสต์ประการที่2ครับสิ่งที่พระเยซูยอมนั่นก็คือพระองค์ยอมทำตามพระทัยของพระบิดายอมทำตามพระทัยของพระบิดาในข้อที่8อาจารย์เปโลกล่าวว่า
พระองค์ทรงถ่อมตัวลงทรงยอมเชื่อฟังจนถึงความมรณากระทั่งมรณาบนกางเขนพระเยซูไม่เพียงแต่ยอมถ่อมใจมาบังเกิดเป็นมนุษย์รับสภาพของมนุษย์แท้เท่านั้นแต่ความถ่อมใจของพระองค์นำไปสู่การยอมทำตามพระทัยของพระบิดาจนถึงที่สุดนั่นคือการที่พระเยซูยอมสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเพื่อช่วยมนุษย์ให้หลุดพ้นจากบาปและได้กลับคืนดีจากพระเจ้าจากพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดพระองค์ยอมถูกหักหลังถูกทอดทิ้งและถูกปฏิเสธจากพระเจ้าผู้สมควรได้รับการยกย่องสรรเสริญพระเยซูทรงยอมรับการดูหมิ่นเหยียดหยามถูกทุบตีถูกเฆี่ยนถมน้ำลายรถและถูกตรึงที่กางเขนซึ่งเป็นวิธีการประหารชีวิตนักโทษที่โหดร้ายและน่าละอายที่สุดและจากพระเจ้าผู้บริสุทธิ์พระเยซูยอมรับเอาสิ่งที่พระองค์เกลียดที่สุดไว้บนพระกายของพระองค์นั่นคือบาปที่น่าสะอิดสะเอียนของมนุษย์ตลอดประวัติศาสตร์พี่น้องครับพระเยซูไม่เอาความคิดและความต้องการของพระองค์เป็นที่ตั้งแต่พระองค์ยอมทำตามพระทัยของพระบิดาเพื่อช่วยมนุษย์ผู้ช่วยเราทั้งหลายให้ได้รับชีวิตใหม่จากพระองค์ด้วยเหตุนี้แทนที่เราเองจะตัดสินใจโดยเอาความคิดและความต้องการของเราเป็นที่ตั้งในฐานะที่เราเป็นผู้ที่เชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์เราควรแสวงหาว่าพระเจ้าทรงมีพระประสงค์อะไรสำหรับเรื่องราวต่างๆในชีวิตของเราแล้วให้เรายอมทำตามพระทัยของพระองค์ซึ่งเราจะรู้ได้ก็ต่อเมื่อเราอ่านพระคัมภีร์อย่างเป็นระบบและอ่านพระคัมภีร์อย่างสม่ำเสมอซึ่งไม่ได้หมายถึงการอ่านทุกวันเช้าวันอาทิตย์ในคริสตจักรร่วมกันนะครับแต่เป็นการอ่านพระคัมภีร์ทุกวันการเฝ้าเดี่ยวในแต่ละวันการอ่านพระวจนะของพระเจ้าเพื่อจะเรียนรู้ว่าพระเจ้าสอนอะไรกับเราและเราจะทราบหลักการของพระเจ้าสำหรับทุกเรื่องในการดำเนินที่สำคัญเมื่อทราบหลักการแล้วเราจะสามารถประยุกต์มาใช้ในเรื่องที่เฉพาะเจาะจงในชีวิตของเราได้เราจะรู้ว่าอะไรคือการทำตามพระทัยของพระเจ้าและอะไรเป็นสิ่งที่ขัดแย้งกับพระประสงค์ของพระองค์และในทำนองเดียวกันแทนที่เราเองจะดำเนินชีวิตและทำพันธกิจตามความคิดความต้องการของเราแต่เพียงผู้เดียวเราควรจะเปิดใจรับฟังความคิดเห็นและก็ความรู้สึกของผู้อื่นด้วยเพราะการกระทำเช่นนี้จะนำมาซึ่งความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันในครอบครัวแล้วก็คริสตจักรที่ทำงานของเราซึ่งแน่นอนครับทุกครอบครัวทุกคริสตจักรมีคนหลายวัยมีภูมิหลังที่แตกต่างกันเราต้องเรียนรู้ที่จะฟังซึ่งกันและกันเริ่มจากการเป็นผู้ฟังที่ดีฟังให้ได้ยินว่าอีกฝ่ายกำลังคิดอะไรและรู้สึกอย่างไรจากนั้นให้เราเปิดใจยอมรับสิ่งที่ดีที่มาจากกันและกันยอมรับฟังคำเตือนคำแนะนำและก็ที่ยากที่สุดนะครับนั่นก็คือการยอมรับว่าเราเป็นฝ่ายผิดเราต้องถามตัวเองอยู่เสมอครับพี่น้องว่าเราเคยยอมรับหรือไม่ว่าเราเป็นฝ่ายผิดซึ่งต้องขอพระเจ้าช่วยจริงๆนะครับเพราะพวกเราส่วนใหญ่ในทุกสถานการณ์ทุกความคิดทุกความขัดแย้งเรามักจะคิดว่าเราเป็นฝ่ายถูกผมต้องสารภาพนะส่วนตัวผมนะฮะเวลามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นสิ่งที่ผมจะคิดไว้ก่อนก็คือว่าผมถูก แต่ว่ามีภรรยานะครับจะคอยช่วยเตือนนะครับว่าลองคิดดูดีๆนะครับว่าเราเองอาจจะไม่ได้ถูกเสมอไปงั้นขอพระเจ้าช่วยเรานะครับในสถานการณ์ต่างๆลองคิดดูว่าเป็นไปได้หรือไม่ที่เราเป็นฝ่ายผิดที่เราจำเป็นจะต้องแก้ไขแล้วท้ายที่สุดครับให้เราปรับเข้าหากันเพราะบ่อยครั้งครับไม่ใช่ฝ่ายหนึ่งถูกฝ่ายหนึ่งผิด 100% และสิ่งที่ดีที่สุดไม่ใช่เลือกทางใดทางหนึ่งแต่เป็นการที่เราเองทั้งสองฝ่ายมาร่วมกันหาทางเลือกที่3ซึ่งอาจจะดีกว่าทางเลือกที่1และทางเลือกที่2และนี่คือสิ่งที่เราเองจำเป็นจะต้องมีนั่นก็คือการเรียนรู้ที่จะทำตามพระทัยของพระบิดา
เรียนรู้ที่จะฟังสิ่งที่พระเจ้าสอนและเรียนรู้ที่จะรับฟังความคิดเห็นและความรู้สึกของผู้อื่นพี่น้องครับและเมื่อพระเยซูคริสต์ถ่อมใจลงทำสองสิ่งนี้เราพบผลดีสองประการที่เกิดขึ้นเมื่อพระองค์ถ่อมใจและทำตามพระทัยของพระบิดาประการแรกพระเยซูได้รับการยกชูพระเยซูได้รับการยกชูในมุมมองของมนุษย์นะครับการยอมนำไปสู่การสูญเสียและความพ่ายแพ้แต่ในสายพระเนตรของพระเจ้านั้นการยอมนำไปสู่ชัยชนะและพระพรที่ยิ่งใหญ่ที่มาจากพระเจ้าให้เราอ่านในข้อที่9ถึงข้อที่11ด้วยกันดีไหมครับว่าผลที่เกิดขึ้นจากการยอมของพระเยซูคืออะไรเพราะฉะนั้นพระเจ้าจึงทรงยกพระองค์ขึ้นสูงสุดและประทานพระนามเพื่อที่ว่าเพราะพระนามของพระเยซูนั้นทุกชีวิตในสวรรค์บนแผ่นดินโลกและใต้พื้นแผ่นดินโลกจะคุกเข่าลงกราบพระองค์และเพื่อที่ว่าทุกลิ้นจะยอมรับว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าเมื่อพระเยซูยอมถ่อมใจและยอมทำตามพระทัยของพระบิดาพระเจ้าพระบิดาก็ได้ยกชูพระองค์ขึ้นสูงสุดและประทานพระนามเหนือนามทั้งหมดแก่พระองค์ซึ่งหมายถึงการที่พระเยซูคริสต์ได้กลับไปอยู่ในฐานะของพระเจ้าผู้ไม่จำกัดผู้มีอำนาจเหนือทุกสิ่งและผู้สมควรได้รับคำสรรเสริญอีกครั้งหนึ่งนะครับจากพระบุตรที่ดำรงอยู่ชั่วนิรันดร์ไม่จำกัดยิ่งใหญ่สูงสุดมาเกิดในโลกนี้เป็นพระเยซูทำพระราชกิจในโลกนี้สิ้นพระชนและพระองค์เสด็จขึ้นสู่สวรรค์ได้รับการยกชูขึ้นและดำรงอยู่นิรันดร์ได้รับเกียรติที่พระองค์เคยมีในอดีตด้วยเหตุนี้พระนามของพระองค์ที่เราเรียกในปัจจุบันเราจึงกล่าวถึงพระองค์ในพระนามของพระเยซูคริสต์ซึ่งเป็นสภาพที่พระองค์กลับไปในสภาพที่ยิ่งใหญ่สูงสุดเช่นเดียวกับที่พระองค์เคยมีในทำนองเดียวกันผู้ที่เชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์ที่ยอมถ่อมใจทำตามแบบอย่างของพระองค์ผู้นั้นจะรับการยกชูขึ้นจากพระเจ้าด้วยยากอบได้กล่าวไว้ในบทที่4ข้อที่10ว่าพวกท่านจงถ่อมใจลงต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าแล้วพระองค์จะทรงยกชูท่านอาจจะดูเหมือนเสียศักดิ์ศรีเสียสิทธิหรือเสียหน้าแต่พระเจ้าสัญญาว่าพระองค์จะเป็นผู้ที่ยกชูเราขึ้นพระองค์จะประทานศักดิ์ศรีเกียรติและคำชมเชยให้กับเราทั้งหลายประการที่2นอกจากพระเยซูจะรับการยกย่องผลดีที่ตามมาก็คือพระเจ้าพระบิดาได้รับการยกย่องพระเจ้าพระบิดาได้รับการยกย่องขอให้เราสังเกตข้อความสุดท้ายของข้อที่11นะครับที่ว่าเป็นการถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าพระบิดาหมายความว่าการที่พระเจ้าพระบิดาทรงยกชูพระเยซูคริสต์ขึ้นนั้นมีเป้าหมายสูงสุดอยู่ที่การถวายเกียรติแด่พระเจ้าพระบิดานั่นเองเนื่องจากพระเยซูคริสต์ได้เสด็จมาทำพระราชกิจตามพระทัยของพระบิดาและได้รับการยกชูขึ้นเมื่อพระองค์ได้ทำพระราชกิจนั้นเสร็จสมบูรณ์แล้วดังนั้นเกียรติที่แท้จริงจึงกลับคืนไปสู่พระเจ้าพระบิดาผู้ที่ส่งพระบุตรองค์เดียวของพระองค์มาในโลกใบนี้ในทำนองเดียวกันการที่พระเจ้ายกชูผู้ที่มีใจถ่อมขึ้นนั้นก็ไม่ใช่เพื่อตัวของเราเองแต่เพื่อที่พวกเราเองจะได้ถวายเกียรติแด่พระเจ้าผ่านทางชีวิตของเราเพราะว่าผู้ที่ถ่อมใจอย่างแท้จริงนะครับจะไม่แสวงหาเกียรติเพื่อตัวเองแต่เขาจะถวายเกียรติทั้งหมดแด่พระเจ้าด้วยเหตุนี้ครับเมื่อเราได้รับคำชมเมื่อเราได้รับการยกชูขึ้นเมื่อเราได้รับการอวยพระพรจากพระเจ้าอย่าหลงลืมพระเจ้าอย่าแอบคิดว่าเราเองก็เก่งเหมือนกันนะมีความสามารถเหมือนกันแต่ให้เราตระหนักอยู่เสมอว่าผลของการทำงานผลของการรับใช้พระพรที่เราได้รับนั้นมาจากพระเจ้าให้
ให้เราขอบคุณพระเจ้าและเป็นพยานกับคนอื่นที่อยู่รอบข้างเราว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนี้การยกชูที่เราได้รับนี้มาจากพระเจ้าพระบิดาและเราขอถวายเกียรติแด่พระองค์พี่น้องครับพระเจ้าปรารถนาให้ประชากรของพระองค์ดำเนินชีวิตด้วยความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันแม้ว่าเราเองจะมีความแตกต่างและหลากหลายดังนั้นเราเองจำเป็นจะต้องเรียนรู้ที่จะยอมละทิ้งการชิงดีชิงเด่นความทะนงตัวและการเห็นแก่ประโยชน์ของเราเองโดยการทำตามแบบอย่างขององค์พระเยซูคริสต์พระเยซูที่ยอมถ่อมใจพระเยซูที่ยอมทำตามพระทัยของพระเจ้าพระบิดาการยอมอาจดูเหมือนเป็นเรื่องโง่เขลานำไปสู่การสูญเสียและความพ่ายแพ้แต่ในความเป็นจริงเราจะได้รับชัยชนะเราจะรับพระพรที่ยิ่งใหญ่จากพระเจ้ามากกว่าความพยายามที่เราจะขวนขวายด้วยตัวของเราเองนั่นคือพระเจ้าจะยกชูเราขึ้นและพระเจ้าพระบิดาจะได้รับการยกย่องผ่านทางชีวิตของเราพระเยซูเป็นแบบอย่างในเรื่องนี้อาจารย์เปาโลและผู้เชื่อมากมายตลอดประวัติศาสตร์เป็นแบบอย่างในเรื่องนี้และพวกเขาได้รับการยกชูขึ้นและพระเจ้าพระบิดาได้รับการยกย่องผ่านทางชีวิตของพวกเขาเมื่อพวกเขายอมเราทั้งหลายในที่นี้ก็เช่นเดียวกันเราจะรับการยกชูขึ้นและพระเจ้าจะรับการยกย่องผ่านทางชีวิตของเราเมื่อเรายอมและไม่ใช่เพียงเราแต่ละคนเท่านั้นเมื่อพวกเราในแต่ละครอบครัวในคริสตจักรที่1เชียงใหม่ในทุกหน่วยงานในทุกสถาบันและในชุมชนของเราหากเราร่วมกันยอมที่จะถ่อมใจยอมที่จะทำตามพระทัยของพระบิดาแล้วจะเห็นสิ่งอัศจรรย์ที่เกิดขึ้นครับพระเจ้าจะยกชูครอบครัวของเราพระเจ้าจะยกชูคริสตจักรของเราพระเจ้าจะยกชูวิทยาลัยพระคริสตธรรมแมคกิวารีและทุกหน่วยงานทุกสถาบันที่อยู่ที่นี่รวมทั้งชุมชนของเราจังหวัดเชียงใหม่และประเทศไทยเราจะเห็นพระพรที่ยิ่งใหญ่จากพระเจ้าเริ่มต้นจากที่ไหนครับเริ่มต้นที่เราเองแต่ละคนจะเรียนรู้ที่จะยอมขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐานครับ